ลักขณาชาดกว่าด้วยผู้มีศีลละไตรปิฎกอรรถกถาเอกนิบาตชาดกละศาสดาเมื่อเสด็จเข้าไปอาศัยพระนครราชคฤห์ประทับอยู่ในเวฬุวันมหาวิหารทรงปรารภพระเทวทัตจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่าโหติศีลวตังอัตโถดังนี้สมัยหนึ่งพระเทวทัตทูลขอวัตถุ5 ประการเมื่อไม่ได้จึงทำลายสงฆ์พาภิกษุ500ไปอยู่ที่ขยาสีสาประเทศในครั้งนั้นญาณของภิกษุเหล่านั้นได้ถึงความแก่กล้าแล้วพระศาสดาทรงทราบดังนั้นจึงตรัสเรียกพระอัครสาวกทั้งสองมาว่าดูก่อนสารีบุตรและโมคคัลลานะภิกษุ500เป็นนิสิตของพวกเธอชอบใจลัทธิของเทวทัตไปกับเทวทัตแล้วก็บัดนี้ญาณของภิกษุเหล่านั้นถึงความแก่กล้าแล้วพวกเธอจงไปที่นั่นพร้อมกับภิกษุจำนวนมากแสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้นให้ภิกษุเหล่านั้นตรัสรู้มรรคผลแล้วจงพามาพระอัครสาวกทั้งสองนั้นจึงไปที่ขยาสีสาประเทศนั้นนั่นแหละแสดงธรรมแก่ภิกษุเหล่านั้นให้ตรัสรู้ธรรมด้วยมรรคผลแล้ววันรุ่งขึ้นเวลาอรุณขึ้นจึงพาภิกษุเหล่านั้นมายังพระเวฬุวันวิหารนั่นเทียวก็แลในเวลาที่พระสารีบุตรเถระมาถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วยืนอยู่ภิกษุทั้งหลายพากันสรรเสริญพระเถระแล้วกราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระธรรมสีนาบดีพี่ชายใหญ่ของข้าพระองค์ทั้งหลายอันภิกษุ500แวดล้อมมาอยู่งดงามเหลือเกินส่วนพระเทวทัตเป็นผู้มีบริวารเสื่อมแล้วพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายสารีบุตรอันหมู่ญาติแวดล้อมมาย่อมงดงามแต่ในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนก็งดงามเหมือนกันฝ่ายพระเทวทัตเสื่อมจากหมู่ญาติในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนก็เสื่อมมาแล้วเหมือนกันภิกษุทั้งหลายทูลอ้อนวอนพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อให้ทรงประกาศเรื่องนั้นให้แจ่มแจ้งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำเหตุอันระหว่างภพปกปิดไว้ให้ปรากฏดังต่อไปนี้ในอดีตการพระเจ้ามคธพระองค์หนึ่งครองราชสมบัติในนครราชคฤห์ในแคว้นมคธในการนั้นพระโพธิสัตว์ทรงถือปฏิสนธิในกำเนิดมฤคชาติพอเติบโตมีเนื้อ1,000เป็นบริวารอยู่ในป่าพระโพธิสัตว์นั้นมีลูก2 ตัวคือลักขณะและกาละในเวลาที่ตนแก่พระโพธิสัตว์นั้นกล่าวว่าลูกพ่อทั้งสองบัดนี้พ่อแก่แล้วเจ้าทั้งสองจงปกครองหมู่เนื้อนี้แล้วให้บุตรแต่ละคนรับมอบเนื้อคนละ500ตั้งแต่นั้นเนื้อแม้ทั้งสองก็ปกครองหมู่เนื้อก็ในแคว้นมคธในสมัยข้าวกล้าอันเต็มไปด้วยข้าวกล้าอันตรายย่อมเกิดแก่เนื้อทั้งหลายในป่าเนื่องจากพวกมนุษย์ต้องการฆ่าพวกเนื้อที่มากินข้าวกล้าจึงขุดหลุมพรางปักขวากห้อยหินยนต์ดักบ่วงมีบ่วงล่างเป็นต้นเนื้อเป็นอันมากพากันถึงความพินาศพระโพธิสัตว์
รู้คราวที่เต็มไปด้วยข้าวกล้าจึงให้เรียกลูกทั้งสองมากล่าวว่าพ่อทั้งสองสมัยนี้เป็นสมัยที่เต็มแน่นไปด้วยข้าวกล้าเนื้อเป็นอันมากพากันถึงความพินาศแก่เราแล้วจักยับยั้งอยู่ในที่แห่งหนึ่งด้วยอุบายอย่างหนึ่งพวกเจ้าจงพาหมู่เนื้อของพวกเจ้าเข้าไปยังเชิงเขาในป่าในเวลาเขาถอนข้าวกล้าแล้วจึงค่อยมาบุตรทั้งสองนั้นรับคำของบิดาแล้วล้อมด้วยบริวารพากันออกไปก็พวกมนุษย์ทั้งหลายย่อมรู้หนทางที่พวกเนื้อเหล่านั้นไปและมาว่าในเวลานี้พวกเนื้อกำลังลงจากภูเขาในเวลานี้กำลังขึ้นภูเขามนุษย์ทั้งหลายนั้นพากันนั่งในที่กำบังณที่นั้นแทงเนื้อเป็นอันมากให้ตายฝ่ายเนื้อกาละเพราะความที่ตัวโง่จึงไม่รู้ว่าเวลาชื่อนี้ควรไปจึงพาหมู่เนื้อไปทางประตูบ้านทั้งในเวลาเช้าและเวลาเย็นทั้งเวลาพบค่ำและเวลาใกล้รุ่งพวกมนุษย์ยืนและนั่งตามปกตินั่นแหละอยู่ในที่นั้นๆยังเนื้อเป็นอันมากให้ถึงความพินาศเนื้อกาละนั้นให้เนื้อเป็นอันมากถึงความพินาศเพราะความที่ตนเป็นผู้โง่เขลาอย่างนี้จึงเข้าป่าด้วยเนื้อมีประมาณน้อยเท่านั้นส่วนเนื้อลักษณะเป็นบัณฑิตมีปัญญารู้ว่าเวลานี้ควรไปเนื้อลักษณะนั้นไม่ไปทางประตูบ้านไม่ไปเวลากลางวันบ้างไม่ไปเวลาพบค่ำบ้างเวลาใกล้รุ่งบ้างพาหมู่เนื้อนั้นไปเวลาเที่ยงคืนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนื้อลักษณะจึงไม่ทำเนื้อแม้ตัวหนึ่งให้พินาศเข้าป่าไปแล้วเนื้อเหล่านั้นอยู่ในป่านั้น5 เดือนเมื่อพวกมนุษย์ถอนข้าวกล้าแล้วจึงพากันลงจากภูเขาเนื้อกาละแม้ไปภายหลังก็ทำแม้เนื้อทั้งหมดให้ถึงความพินาศโดยในก่อนนั่นแหละผู้เดียวเท่านั้นมาแล้วส่วนเนื้อลักษณะแม้เนื้อตัวเดียวก็ไม่ให้พินาศอันเนื้อ500 ตัวแวดล้อมมายังสำนักของบิดามารดาฝ่ายพระโพธิสัตว์เห็นบุตรทั้งสองมาเมื่อปรึกษาหารือกับนางเนื้อจึงกล่าวคาถาว่าความจริงย่อมมีแก่คนทั้งหลายผู้มีศีลผู้ประพฤติในการปฏิสันถานท่านจงดูเนื้อชื่อลักษณะผู้อันหมู่ญาติแวดล้อมกลับมาอยู่หนึ่งท่านจงดูเนื้อชื่อกาละนี้ผู้เสื่อมจากหมู่ญาติกลับมาแต่ผู้เดียวบัดนี้พระโพธิสัตว์เมื่อจะเรียกมารดาของเนื้อเพื่อจะแสดงความเจริญนั้นจึงกล่าวคำมีอาทิว่าท่านจงดูเนื้อชื่อลักษณะดังนี้ในคำกล่าวนั้นมีความสังเขปดังนี้เธอจงดูบุตรของตนผู้สมบูรณ์ด้วยอาจาระและปฏิสันฐานไม่ทำแม้เนื้อตัวหนึ่งให้พินาศอันหมู่ญาติกระทำไว้ข้างหน้าคือห้อมล้อมมาอยู่แต่ก็เธอดูเนื้อชื่อกาละนี้ผู้มีปัญญาเขลาผู้ละเว้นจากสัมปทาคืออาจาระและปฏิสันฐานผู้เสื่อมจากญาติทั้งหลายไม่เหลือญาติแม้สักตัวมาแต่ผู้เดียวก็พระโพธิสัตว์ชื่นชมบุตรอย่างนี้แล้วดำรงอยู่ชั่วอายุได้ไปตามยถากรรมแล้วพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
สารีบุตรอันหมู่ญาติห้อมล้อมย่อมงดงามในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนก็งดงามเหมือนกันพระเทวทัตเสื่อมจากหมู่คณะในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้แม้ในการก่อนก็เสื่อมแล้วเหมือนกันพลั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วตรัสเรื่อง2 เรื่องสืบอนุสนธิต่อกันแล้วทรงประชุมชาดกว่าเนื้อกาละในครั้งนั้นได้เป็นพระเทวทัตแม้บริษัทของเนื้อกาละนั้นในการนั้นได้เป็นบริษัทของพระเทวทัตเนื้อชื่อลักษณะในการนั้นได้เป็นพระสารีบุตรแม้บริษัทของเนื้อลักษณะในการนั้นได้เป็นพุทธบริษัทมารดาในครั้งนั้นได้เป็นมารดาพระราหุลส่วนบิดาในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตนั่นแล